เรามาทักทายคนที่อยู่ข้างๆนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, สวัสดีค่ะ 네, 사와디캅. 자, 우리 하나님께 기도함으로 함께 하나님 말씀 나누도록 하겠습니다. เรามาอธิษฐานต่อพระเจ้าและแบ่งปันคำพระชนะของพระองค์กันค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 인간의 역사를 다스려 가시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวงและทรงปกครองประวัติศาสตร์ของมนุษย์ 죄 많은 저희들을 불쌍히 여기셔서 예수님의 십자가의 보혈의 피로 구원하여 주시고 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜를 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาเราคนบาปและช่วยเราให้รอดด้วยพระฤทธิ์ของพระเยซูและทรงรับเราเป็นบุตรของพระเจ้า 또한 저희들을 주님의 몸된 교회 가운데 두시고 시마다 때마다 믿음의 교제와 은혜의 말씀으로 함께하여 주시는 그 크신 사랑을 인하여 감사를 드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำเราด้วยการสามัคคีธรรมแห่งพระคุณและพระชนะของพระองค์ 오늘 예수님의 피로 구원받은 우리 형제 자매님들 주님의 말씀 앞에 한자리에 모였습니다. วันนี้พี่น้องทั้งหลายที่ได้รับความรอดด้วยพระฤทธิ์ของพระเยซูได้มารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าพระชนะของพระเจ้า 각 사람의 마음을 아시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 더하여 주시기를 기도드립니다. พระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจของมนุษย์ทั้งปวงขอพระองค์ทรงมอบพระชนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของเราแต่ละคนด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้เราขอฝากไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 아멘. 우리 함께 성경 보도록 하겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 자, 성경은요. 이사야서 44장 6절입니다. พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 우리 사사기를 보도록 하겠습니다. เราจะดูผู้วินิจฉัยนะคะ บทที่11ข้อที่25ค่ะ 사사기 21장 25절 말씀입니다. ผู้วินิจฉัยบทที่21ข้อที่25ค่ะ 네, 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ 오늘부터 우리는요. 구약의 7번째 책인 사사기를 함께 살펴보려고 합니다. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ พวกเราจะเริ่มศึกษาหนังสือเล่มที่7ของพันธสัญญาเดิมก็คือผู้วินิจฉัยค่ะ 이 사사기는요. 마치 우리 인생의 신앙의 사이클, 즉 영적인 사이클처럼요. 우리의 삶을 비추는 책입니다. หนังสือผู้วินิจฉัยนะคะเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนวัฏจักรแห่งความเชื่อ หรือวัฏจักรฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราได้อย่างชัดเจนค่ะ 우리의 삶을 보면은요. 이 반복되는 실패 그리고 하나님의 인내 그리고 회복의 은혜가요. 이 끊임없이 이어지고 있는 이야기죠. เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความล้มเหลวซ้ำซากของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นถึงความอดทนที่น่าอัศจรรย์ของพระเจ้า และพระคุณแห่งการฟื้นฟูที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ 이 성경에는요. 총 14명의 이 사사의 이야기가 나오는데 그 중에 12명의 사사에 관한 이야기가 이 사사기에 기록이 되어 있습니다. ผู้วินิจฉัยนะคะในหนังสือผู้วินิจฉัยนะคะจะมีทั้งหมด12คนแต่จริงๆแล้วมีทั้งหมด14คนค่ะ 몇 명이 이 사사기에 사사가 몇 명이 기록되어 있다고요? บอกไว้ว่าในผู้วินิจฉัยอะค่ะมีบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับผู้วินิจฉัยไว้กี่คนคะ 12콘 우리 그 이스라엘의 12아들 12지파 이 12라는 숫자가 같죠. 12 คนนี้นะคะก็คือเหมือนกับ12เผ่าของอิสราเอลค่ะ 우리 오늘은요 이 사사기 전체에 대해서 잠깐 보고 이 책이 주는 교훈들을 살펴보려고 합니다. ในวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการสรุปภาพรวมของหนังสือผู้วินิจฉัยค่ะ 우리 사사기 이 사사기라는 그 책의 이름은요 이 히브리어로 쇼페팀 그리고 영어로는 판관이라는 뜻을 가지고 있습니다. ชื่อผู้วินิจฉัยนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ชื่อของหนังสือเรื่องราวทั่วไป แต่ในภาษาฮิบรูยังแปลว่าผู้พิพากษาหรือผู้วินิจฉัยค่ะ 바로 통치자, 재판자라는 의미를 가지고 있는 책의 이름입니다. หรือผู้วินิจฉัยนะคะมีหมายถึงผู้ปกครองหรือผู้ตัดสินนั่นเองค่ะ 이 사사들은요, 이 왕이 없던 시대에 이 군사적 지도자로도 등장하게 됩니다. ผ
ผู้วินิจฉัยในสมัยนั้นนะคะคือผู้นำที่พระเจ้าใช้ในการช่วยเหลือประชากรอิสราเอลในช่วงที่ยังไม่มีกษัตริย์ปกครองค่ะ 또 재판관의 역할도 했고요. 또 이 통치자의 역할도 했던 사람들입니다. ผู้วินิจฉัยนะคะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ผู้นำทางทหารและตัดสินปัญหาต่างๆ ภายในเผ่าค่ะ 예, 통치 다스리기는 했는데요. 그런데 왕은 아니었죠. คือเป็นคนที่คอยปกครองตัดสินนะคะ แต่ว่าไม่ใช่กษัตริย์ค่ะ 이 사사는 비세습적인 그런 일이었고 또 비정규적인 일이기도 했습니다. เพราะว่าพวกเขานะคะไม่ได้รับตำแหน่งจากการสืบทอด หรือเป็นผู้นำอย่างถาวรค่ะ 왜 그랬을까요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 바로 이 이스라엘의 참된 왕은 바로 하나님이셨기 때문입니다. เพราะว่ากษัตริย์ที่แท้จริงของอิสราเอลคือพระเจ้าค่ะ 자, 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 이스라엘의 왕이신 하나님. พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 이스라엘의 왕이신 하나님. พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 이사야서 44장 6절 말씀입니다. อิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 6 ค่ะ 이스라엘의 왕인 여호와 이스라엘의 구속자인 만군의 여호와가 말하노라. 나는 처음이요 나는 마지막이라. 나 외에 다른 신이 없느니라. พระยาเวห์พระมหากษัตริย์ของอิสราเอลและพระผู้ไถ่ของเขา พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราเป็นเบื้องต้นและเราเป็นเบื้องปลาย นอกจากเราแล้วไม่มีพระเจ้า 바로요. 이 하나님께서 이스라엘의 왕이셨기 때문에요. 이 이스라엘에는 왕이 아직 없었던 것입니다. แม้ว่าจะไม่มีกษัตริย์ที่มองเห็นได้นะคะ แต่พวกเขามีพระเจ้ากษัตริย์ผู้ทรงฤทธานุภาพคอยปกครองพวกเขาค่ะ 아직 눈에 보이는 왕이 없었을 때 이스라엘을 다스리던 지도자들의 이야기가 바로 이 사사기에 기록되어 있는 거예요. แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีกษัตริย์ที่มองเห็นได้นะคะ แต่ว่าพวกเขามีพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ฤทธานุภาพเป็นกษัตริย์ค่ะ 그리고 이 사사들은요 하나님께서 이스라엘 백성들이 어려운 가운데 있을 때 이스라엘을 건지기 위한 구원의 도구로 이 사사들을 사용하셨습니다. พระเจ้านะคะทรงใช้ผู้วินิจฉัยเหล่านี้นะคะ เพื่อช่วยชาวอิสราเอลในตอนที่ประสบกับความยากลำบากค่ะ 여러분 우리 지난번에요 이 여호수아의 마지막 그 유언을 함께 들었습니다. เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งเสียของโยชูวาครั้งสุดท้ายค่ะ 이 여호수아가 마지막으로 남기고 싶었던 말 무엇이었죠? ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมคะว่าคำสั่งเสียของโยชูวาที่สั่งไว้กับชาวอิสราเอลครั้งสุดท้ายคืออะไรคะ 너희는 오직 여호와만 섬기라는 거였습니다. ก็คือจงปฏิบัติแต่พระยาเวห์เพียงผู้เดียวค่ะ 너희는 오직 여호와만 섬기라. 이 여호수아가 이 유언으로 남겼는데 근데 이스라엘 백성들은요. 여호수아가 죽은 이후에 금방 하나님을 이 떠나는 모습이 나타나게 돼요. โยชูวานะคะสั่งเสียไว้ว่าให้ชาวอิสราเอลปฏิบัติแต่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว แต่เวลาหลังจากที่โยชูวามรณกรรมไปได้ไม่นานนะคะ ชาวอิสราเอลก็ลืมคำสั่งเสียนั้นค่ะ 왜 그랬을까요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 자, 성경 사사기 21장 25절입니다. ในผู้วินิจฉัยบทที่ 21 ข้อที่ 25 ค่ะ 우리 시작할 때 읽었던 말씀이죠? เป็นพระชนะที่เราเพิ่งอ่านกันไปตอนเริ่มต้นนะคะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันอีกรอบค่ะ ในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ 여러분 여기에 보니까 그때에 이스라엘에 왕이 없으므로라고 기록이 되어 있는데 이때요 이스라엘에 왕이 없었습니까? ในตอนนั้นนะคะมีเขียนไว้ว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอลแต่ในความเป็นจริงอะค่ะไม่มีกษัตริย์จริงๆหรือเปล่าคะ 있었어요. มีค่ะ 눈에 보이는 왕은 없었지만 눈에 보이지 않는 왕, 진짜 왕, 이스라엘의 참된 왕 하나님이 계셨잖아요. แม้จะไม่มีกษัตริย์ที่มองเห็นได้แต่พวกเขามีพระเจ้ากษัตริย์ผู้ทรงฤทธานุภาพก็คือผู้ทรงเป็นพระยาเวห์คอยอยู่เคียงข้างพวกเขาค่ะ 바로 이 말씀은요. 참된 왕, 그들의 참된 하나님을 왕으로 인정치 않았다는 거예요. พระชนะข้อนี้นะคะกำลังสื่อว่าไม่ใช่เพราะอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่ยอมรับพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ของพวกเขาค่ะ 하나님의 백성은 마땅히 하나님의 말씀을 따라 살아야 되는데 하나님의 말씀대로 살아가는 게 아니라
자기 소견에 좋은 대로 각각 그 소견에 옳은 대로 행했던 겁니다. คือจริงๆนะคะชาวอิสราเอลจะต้องเดินตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างเหมาะสมแต่พวกเขานะคะกลับทำตามที่ตนเองเห็นชอบค่ะ 그러니까요. 그들이 이 자기 마음대로 이스라엘 백성들이 자기 마음대로 살아가다가 이 어려운 일, 그 범죄함으로 어려운 일들을 겪게 된 거예요. เพราะว่าชาวอิสราเอลนะคะใช้ชีวิตตามใจของตัวเองทำให้พวกเขานะคะเดินทางไปสู่บาปและความบาปนะคะก็ทำให้เขาเจอกับความยากลำบากค่ะ 여러분 우리 이스라엘 그 12지파에게 이 여호수아 시대에 그 땅이 분배됐던 것 기억이 나죠? ทุกคนยังจำตอนที่โยชูวาได้พิชิตแผ่นดินหลักในคานาอันและแบ่งมรดกให้กับทั้ง 12 เผ่าได้ไหมคะ 이 우리 중요한 전쟁은 끝났지만 이제 12지파에게 각각의 땅을 나눠주고 그 땅 안에서 아직 남은 전쟁이 있었습니다. ถึงแม้ว่าจะพิชิตแผ่นดินหลักได้ทั้งหมดแล้วแต่ยังมีแผ่นดินบางส่วนที่เหลือไว้ให้แต่ละเผ่าต้องรับผิดชอบพิชิตด้วยตัวเองด้วยค่ะ 하나님은 그들을 쫓아내라 분명히 멸하라 말씀하셨어요. พระเจ้าตรัสไว้ว่าให้ทำตามที่พระองค์ทรงตรัสค่ะ 그런데 이스라엘 백성들은요 이 가나안 족속들하고 타협했고 그들과 섞였어요. 혼합되었고 그리고 하나님께 온전한 순종을 한 것이 아니고 이거는 하나님 이거는 할게요. 제가 할 수 있어요. 하나님 이건 제가 못해요. 이런 완전하지 않은 순종을 이스라엘 백성들이 하고 있었던 겁니다. ก็คือแต่สุดท้ายนะคะอิสราเอลก็ได้เดินทางเข้าสู่ความตกต่ำทางฝ่ายวิญญาณเพราะว่าพวกเขาปณีประนอมกับชนชาติคานาอันเพราะว่าพวกเขามีความเชื่อที่ว่าถ้าอันนี้ทำได้ข้าพระองค์ก็จะทำแต่ถ้าอันนี้ข้าพระองค์ทำไม่ได้ข้าพระองค์ก็จะไม่ทำ 이 영적으로요 그 모습이요 이렇게 추락하고 아래로 추락하고 있는 모습인 겁니다. เป็นลักษณะที่อิสราเอลนะคะได้เดินทางเข้าสู่ความตกต่ำทางฝ่ายวิญญาณค่ะ 이 순종은요 온전한 순종이 아닌 것은 이 순종이 아니잖아요. เพราะว่าพวกเขานะคะไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ค่ะถ้าเชื่อฟังไม่สมบูรณ์ก็เท่ากับว่าพวกเขาเชื่อฟังไม่สมบูรณ์ค่ะ 하나님 이거는 제가 할 수 있어요. 이거는 제가 순종하겠습니다. 하나님 이거는 제가 할 수 없어요. 이거는 제가 못하겠습니다. 이것은요 이 온전한 순종이라고 할 수 없습니다. ก็คือถ้าพระเจ้าตรงนี้ฉันทำได้ฉันจะทำพระเจ้าตรงนี้ฉันทำไม่ได้ฉันจะไม่ทำอันนี้ไม่ใช่ความเชื่อที่สมบูรณ์ค่ะ 자기 소견에 자기 생각에 옳은 대로 행하고 있는 거잖아요. เพราะว่ากำลังทำตามใจทำตามความคิดของตัวเองอยู่ค่ะ 그들과 그 가나안 백성들과 혼합하고 그 가나안 백성들과 타협하고 이 자기 마음을 따라서요 그렇게 살아갔던 거예요. ชาวอิสราเอลนะคะประนีประนอมกับชนชาติคานาอันผสมผสานความเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้าไม่สมบูรณ์ค่ะ 그 모습이 1장에 나타납니다. ลักษณะนั้นนะคะปรากฏอยู่ในบทที่1ค่ะ 사사기 1장 21절 이 베냐민 자손은요 예루살렘에 거한 여부스 사람을 쫓아내지 못했습니다. ในผู้วินิจฉัยบทที่1ข้อที่21นะคะมีกล่าวไว้ว่าแต่คนเบนยามินไม่ได้ขับไล่คนเยบุส 그래서요 여부스 사람들이 베냐민 사람들과 그대로 예루살렘에 살고 있었던 거예요. ก็คือคนเบนยามินนะคะไม่ได้ขับไล่คนเยบุสผู้อยู่ในซาเลมออกไปค่ะพวกดังนั้นคนเยบุสก็เลยจึงอาศัยอยู่กับคนเบนยามินในเมืองเยรูซาเล็มจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 27절에 이 므낫세 지파가요 또 거기 살고 있는 거민들을 쫓아내지 않는 겁니다. และมนัสเสนะคะก็ไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบตชานออกไปค่ะ 이 정도 싸웠으면 됐지요. 큰 전쟁했으면 됐지요. 이제 우리가 살고 있는 데는 힘들어요. 더 이상은 할 수 없어요. 하는 모습이잖아요. ก็คือเป็นลักษณะที่ทำสงครามเท่านี้ก็พอแล้วมันสงครามนั้นมันยิ่งใหญ่พอแล้วไม่ต้องทำอีกแล้ว 29절입니다. แล้วข้อที่29ค่ะ 이 에브라임 지파도요. 그곳에 거한 가나안 사람들을 쫓아내지 않습니다. เผ่าเอฟราอิมก็เหมือนกันค่ะไม่ได้ขับไล่คนคานาอันออกไปค่ะ 이 스불론 지파도 그랬어요. เผ่าเสบูลูนก็เหมือนกันค่ะ 31절에 이 아셀 지파도 그랬습니다. ข้อที่31อาเชอร์ก็เหมือนกันค่ะไม่ได้ขับไล่ออกไปค่ะ 32절에 또 이 가나안 사람들 바로 이 납달리가요. 이
이 납달리가 또 쫓아내지 않았습니다. ในข้อที่ 32 นะคะก็บอกไว้ว่า ฉะนั้นคนเผ่าอาเชอร์จึงอาศัยอยู่ท่ามกลางคนคานาอันชาวแผ่นดินนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้ขับไล่ออกไปค่ะ 이런 이야기가요. 계속해서 반복되고 있는 거예요. เรื่องราวแบบนี้นะคะบันทึกออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ 하나님께서는 분명히 말씀하셨잖아요. พระเจ้านะคะตัดไว้อย่างแน่ชัดแล้วก็แน่นอนค่ะ 뭐라고 하셨어요? พระองค์ทรงตัดไว้ว่าอะไรคะ 자, 뭐라고 하셨냐면 사사기 2장 2절입니다. ในผู้วินิจฉัยบทที่ 사사기 2장 2절. ผู้วินิจฉัยบทที่ 2 ข้อที่ 2 ค่ะ 자, 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ และเจ้าทั้งหลายอย่าทำพันธสัญญากับชาวแผ่นดินนี้ พวกเจ้าจงทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสีย แต่เจ้าทั้งหลายไม่เชื่อฟังเราทำไมเจ้าทำเช่นนี้เล่า 너희는 이 땅 거민과 언약을 세우지 말며 그들의 단을 헐라하였거늘 너희가 내 목소리를 청종치 아니하였도다. 그리함은 어찌미뇨? 하나님이요 물으시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงถามว่าทำไมเจ้าทำเช่นนี้เล่า 하나님께서는 그 거민과 언약 세우지 마라. 그들의 단을 헐어라. 그러면 끝까지 그 말씀을 순종하고 나아갔어야 되는데요. 이 적당한 순종, 타협을 하고 있었던 거죠. คือพระเจ้าตรัสไว้ว่าเจ้าทั้งหลายอย่าทำพันธสัญญากับชาวแผ่นดินนี้พวกเจ้าจงทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสีย ชาวอิสราเอลควรที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้านี้อย่างสมบูรณ์แต่พวกเขานะคะไม่ทำค่ะ 근데 이스라엘 백성들의 그러한 혼합되고 온전치 못한 순종이요. 이 이스라엘 백성들을 힘들게 하는 가시가 되고 올무가 되었던 겁니다. สิ่งที่ชนชาติอิสราเอลไม่ยอมต่อสู้จนถึงที่สุด การประนีประนอมการผสมปนเปในความเชื่อ และการเชื่อฟังไม่สมบูรณ์กลับกลายเป็นกับดักและหนามทิ่มแทงทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ในภายหลังค่ะ 그것이 하나님께 온전히 순종하지 못한 것이요. 이스라엘 백성들한테 고통이 되었던 거예요. เพราะการเชื่อฟังที่ไม่สมบูรณ์ของชาวอิสราเอลทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานค่ะ 사사기 2장 3절입니다. ผู้วินิจฉัยบทที่ 2 ข้อที่ 3 ค่ะ 그러므로 내가 또 말하기를 내가 그들을 너희 앞에서 쫓아내지 아니하리니 그들이 너희 옆구리에 가시가 될 것이며 그들의 신들이 너희에게 올무가 되리라 하였노라. ฉะนั้นเรากล่าวด้วยว่าเราจะไม่ขับไล่เขาเหล่านั้นออกไปให้พ้นหน้าเจ้าทั้งหลาย แต่พวกเขาจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเจ้า และบรรดาพระของพวกเขาจะเป็นบ่วงดักเจ้าทั้งหลาย 이스라엘 백성들은요 하나님께 핑계를 댔습니다. 하나님 우리에겐 왕이 없잖아요. 여호수아와 같은 그런 지도자가 없잖아요. 그래서 우리는요 어쩔 수 없이 우리 소견대로 행했습니다.라고 이 핑계를 댔던 거잖아요. ชาวอิสราเอลนะคะได้แก้ตัวแล้วก็หาข้ออ้างต่อพระเจ้าค่ะว่าพวกเราไม่มีกษัตริย์เป็นผู้นำไม่มีผู้นำในสมัยอย่างยุคโยชูวา 이 하나님 우리는요 어쩔 수 없이 우리 소견대로 행했습니다 하고 자기 뜻대로 자기 생각대로 했던 것이요 이스라엘 백성들에게는 고통이 되고 가시가 되고 올무가 되어서 다가왔던 거예요. ชาวอิสราเอลนะคะอ้างว่าพวกเขาทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่พวกเขาเชื่อฟังไม่สมบูรณ์นะคะทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับความยากลำบากในภายหลังค่ะ 이 이스라엘 백성들이 이 범죄하고요 하나님 앞에 죄를 짓습니다. ชาวอิสราเอลนะคะได้ทำบาปต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 그 죄 때문에 이 징계 그 죄 때문에 압제가 오게 되죠. และเพราะบาปนั้นนะคะทำให้พวกเขาถูกตีสอนถูกกดขี่ข่มเหงค่ะ 그럼 이스라엘 백성들이요 하나님 저희가 잘못했습니다. 저희가 하나님 말씀에 순종하지 않았습니다. 저희가 하나님 앞에 죄졌습니다 하고 하나님 앞에 이 회개하고 간구합니다. แต่หลังจากนั้นชาวอิสราเอลนะคะก็ได้กลับใจโดยการที่สำนึกผิดต่อพระเจ้าว่าพวกข้าพระองค์ไม่ได้เชื่อฟังต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์ข้าพระองค์ผิดไปแล้ว 그러면요 하나님이 이 사사를 보내주셔가지고 구원해 주시는 거예요. ดังนั้นพระเจ้าจึงส่งผู้วินิจฉัยนะคะมาช่วยชาวอิสราเอลให้รอดค่ะ 그러면 또 시간이 조금 지나면요 또 자신들을 구원해 주신 하나님을 잊어버리고
또 죄를 짓는 겁니다. และเวลาผ่านไปไม่นานนะคะ ชาวอิสราเอลก็ลืมพระเจ้าผู้ทรงช่วยพวกเขาให้รอดอีกค่ะ 이 반복되는 이 모습은 단순한 반복이 아니고요. 더 깊은 타락, 더 깊은 타락으로 빨려 들어가는 그런 나선형 같은 악순환인 거예요. วัฏจักรความเชื่อนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การวนซ้ำธรรมดา แต่เป็นวัฏจักรชั่วร้ายที่ค่อยๆ ดิ่งลึกลงสู่ความเสื่อมทรามอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ 인간은요, 참 이 어려움을 겪고 하나님이 그 가운데서 징계하셨던 것들, 또 구원해 주셨던 것들, 이런 것들을 금세 잊어버리는 참 너무 쉽게 잊어버리는 거죠. มนุษย์นั้นนะคะลืมได้ง่ายล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้กระทั่งพระคุณที่ได้รับการช่วยเหลือให้รอดจากพระเจ้าก็ยังลืมเลือนไปอย่างง่ายๆค่ะ 생각하면 참 어리석은 것 같아요. ถ้าลองคิดดูดีนะคะก็เป็นการลักษณะที่ค่อนข้างโง่เขลาค่ะ 우리 약 먹을 때도 그렇죠. 약 챙겨 먹을 때도 ในตอนที่เรากินยาก็เหมือนกันค่ะ 허리 아파서 이 안 아픈 약을 먹잖아요. พอเราปวดเอวปวดหลังนะคะเราก็กินยาแก้ปวดค่ะ 그러면은 안 아프니까 약 먹는 걸 잊어버리고 약을 또 안 먹어요. 약을 먹으면 허리가 안 아프니까 다음에 약 먹어야 될 거를 잊어버리는 거예요. ก็คือพอกินยาแล้วมันหายใช่ไหมคะแล้วก็ลืมกินยาอีกเพราะว่ามันหายไปแล้ว 그럼 어떻게 돼요? แล้วก็จะเป็นยังไงอีกคะ 또 아파요. 더 아픕니다. ก็จะเจ็บอีกปวดอีกค่ะ 너무 이렇게 쉽게 잊어버리고 또 다시 무너지고 이런 모습이요. 우리 사람들, 우리 그리스도인들의 모습이기도 한 겁니다. ลักษณะของชาวอิสราเอลนี้ที่ลืมเลือนง่ายนะคะ ก็เหมือนกับลักษณะของพวกเราชาวคริสเตียนค่ะ 우리 사사기 2장 18절입니다. ในผู้วินิจฉัยบทที่ 2 ข้อที่ 18 ค่ะ 여호와께서 그들을 위하여 사사를 세우실 때에는 하나님께서요 이스라엘 백성들을 위하여 사사를 세우셨다라고 말씀하십니다. พระยาเวห์นะคะตรัสไว้ว่าพระยาเวห์ทรงตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นเมื่อไรพระยาเวห์ก็สถิตอยู่กับผู้วินิจฉัยเมื่อนั้น 그 사사와 함께 하셨고 그 사사의 사는 날 동안에는 여호와께서 그들을 대적의 손에서 구원하셨으니 และทรงช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรูตลอดชีวิตของผู้วินิจฉัย 이는 그들이 대적에게 압박과 괴롭게 함을 받아 슬피 부르짖음으로 여호와께서 뜻을 돌이켰음이오늘 เพราะพระยาเวห์ทรงสงสารเขาทั้งหลายเมื่อทรงฟังเสียงค่ำควรของเขาเนื่องด้วยผู้ข่มเหงและบีบบังคับ 이 이스라엘 백성들이 잘못하고 그래서 하나님이 압제에 이렇게 징계하셔가지고 돌이키면은 또 잊어버리고 또 잊어버리고 또 잊어버리고 이런 게요 3번 4번 계속되면 우리 같으면 어때요? 야, 더 이상 너 진짜 한 번만 더 그러면 더 이상 용서할 수 없어. 마지막이야. 이런 생각도 하게 되잖아요. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะทำผิดอีกแล้วก็โดนตีสอนแล้วก็กลับใจพระเจ้าช่วยแล้วก็ลืมอีกแล้วก็ทำผิดอีก ถ้าเป็นคนเราธรรมดาค่ะคิดว่าถ้ามีคนทำผิดต่อเราทำผิดซ้ำๆซากๆเราก็จะมีความคิดว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะไม่สามารถยกโทษให้แล้วได้แล้วนะ 근데 사사기에 이 내용이 계속 반복이 되는 거는요. 하나님께서 얼마나 끈질기게 얼마나 놀랍도록 끈질기게 우리를 사랑하고 계시는가 하는 것을 볼 수 있는 겁니다. แต่ว่าในบทผู้วินิจฉัยอะค่ะเรื่องราววัฏจักรความเชื่อเหล่านี้ค่ะที่วนซ้ำไปซ้ำมาค่ะทำให้เราได้รู้เลยว่าพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งและน่าเชื่อถืออย่างมากค่ะ 하나님의 은혜는요 놀랍도록 끈질기고 신실하신 겁니다. พระคุณของพระเจ้านะคะเป็นพระคุณที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งและน่าเชื่อถืออย่างมากค่ะ 이 하나님의 모습은요 가장 따뜻한 이 눈에 보이는 아버지보다도 이 더 따뜻한 그런 인자와 사랑으로 이스라엘을 감싸시는 아버지의 모습을 볼 수 있는 거예요. และในหนังสือผู้วินิจฉัยนะคะก็ปรากฏพระลักษณะของพระเจ้าที่เป็นเหมือนกับพระบิดาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเมตตาและความรักคอยทรงปกป้องและอบอุ้มชาวอิสราเอลด้วยความรักค่ะ 여러분 하나님은요 우리보다 더 오래 참으시는 분입니다. ทุกคนคะพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่อดทนกับเรานานกว่าที่เราจะอดทนกับตัวเองเสียอีกค่ะ 하나님은요 우리를 포기하지 않으시고 끈질기게
우리를 구원하시고 우리와 함께 하시는 거예요. พระเจ้านะคะทรงอดทนและรอคอยให้เรากลับใจ และพระองค์ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอค่ะ 바로 이 사사기에 나타난 하나님은요, 너무나 따뜻한 아버지, 너무나 따뜻한 아버지의 모습이다. 이렇게 말씀드릴 수 있습니다. ลักษณะของพระเจ้าในผู้วินิจฉัยนะคะสามารถกล่าวได้เลยว่า ทรงทำให้เราเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เหมือนกับพระบิดาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเมตตาและความรักค่ะ 우리 자녀들이요, 엄마한테 혼날 때 엄마는 나만 미워해 이렇게 생각할 때가 있잖아요. คือในตอนที่เราทำผิดแล้วแม่ดุเราก็คิดว่าแม่เกลียดแต่ฉัน 맞나요? ใช่ไหมคะ 아니에요. ไม่ใช่ค่ะ 엄마는 죄를 미워하는 것이지 나를 미워하는 게 아닌 겁니다. คือแม่นะคะเกลียดการทำผิดค่ะไม่ได้เกลียดเราค่ะ 하나님도 그러신 거예요. พระเจ้าก็เหมือนกันค่ะ 하나님도 죄를 미워하시지만 그 백성은요 절대 포기하지 않으시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงเกลียดบาปแต่พระองค์ไม่ทอดทิ้งประชากรของพระองค์ค่ะ 따라합니다. ทุกคนพูดตามนะคะ 하나님은 죄를 미워하십니다. พระเจ้าทรงเกลียดชังบาป 하나님은 죄를 미워하십니다. พระเจ้าทรงเกลียดชังบาป 하나님은 나를 포기하지 않으십니다. แต่พระเจ้าไม่ทอดทิ้งฉัน 하나님은 나를 포기하지 않으십니다. แต่พระเจ้าไม่ทอดทิ้งฉัน 이 사사기에는요, 죄를 너무너무 싫어하시는 하나님의 모습과 그리고 그 백성을 포기하지 않는 하나님의 사랑이 함께 나타나는 그런 이 성경이다, 책이다라고 말씀드릴 수 있습니다. พระเจ้าในหนังสือผู้วินิจฉัยนะคะ ทรงยุติธรรม ซึ่งทรงเกลียดชังบาปแต่พระองค์ก็รักและไม่ทิ้งประชากรของพระองค์ค่ะ 사사기에 사사가 몇 명 나온다고요? บอกไว้ว่าผู้วินิจฉัยในหนังสือผู้วินิจฉัยค่ะ มีปรากฏออกมากี่คนคะ 12건. 그런데요, 우리 이 이름을 다 외울 수는 없지만 그래도 한번 기억해 보기 위해서 한 번씩 따라서 읽어봤으면 좋겠습니다. ถึงแม้ว่าเราอาจจะจำชื่อทั้ง 12 คนได้ไม่หมดนะคะ แต่เราจะลองมาออกเสียงชื่อของพวกเขากันเพื่อให้เราจดจำได้ค่ะ 온니엘, โอดนีเอล 온니엘, โอดนีเอล 에훗, เอฮูด 에훗, เอฮูดชัมกา 잠가, เดโบรา 데보라, บาลัก 바락, กิเดโอน 기데온, โทลา 도라, ยาอี 야이, เยฟทา 옙다, อิบซาน 입산, เอโลน 엘론, บาโดน 바돈, แซมสัน 샘산. 이 중에 이름 들어본 사람 있나요? ในชื่อ 12 คนนี้นะคะ มีเคยได้ยินชื่อไหนบ้างไหมคะ 누구 들어봤어요? ได้ยินชื่อไหนใน 12 ชื่อนี้บ้างไหมคะ 샘소나이트, แซมสัน 샘손 기억나죠? จำแซมสันได้ไหมคะ 우리 끄라빠오 이허 샘소나이트. 이 가방이 아주 튼튼하다. 이 삼손이 힘센 사사였거든요. 샘소나이트 마이루 마이카. 오케이 캅. 그렇습니다. 이렇게 12명의 사사가 이 사사기에 기록되어 있습니다. ในหนังสือผู้วินิจฉัยนะคะ มีบันทึกเกี่ยวกับผู้วินิจฉัยไว้ 12 คนนี้ไว้ค่ะ 그리고 우리가 또 기억해야 될 것은 이 우리가 좀 전에 읽었던 말씀 하나님이 왕이 되지 않으시면요 이 사람들은 더 무서운 어둠, 더 큰 고통으로 나아간다는 겁니다. หนังสือผู้วินิจฉัยนะคะ สามารถสรุปได้ด้วยประโยคเดียวว่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นกษัตริย์ มนุษย์จะหลงทางและตกอยู่ในความมืดมิดที่น่ากลัวยิ่งกว่าการไม่มีประชาธิปไตยค่ะ 하나님이 왕이 된다는 게 무슨 뜻이에요? การที่ 하나님이 왕이 되신다, 내 삶의 왕이 되신다는 것이 무슨 뜻입니까? การที่พระเจ้าเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราอะค่ะ คือหมายความว่าอะไรคะ 하나님의 말씀을 따라 살아가겠다는 거예요. 내 생각과 내 마음이 아니라 하나님의 말씀을 따라 살아가겠다는 겁니다.
ก็คือการที่เรายอมรับว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์เรานะคะก็คือเราจะต้องใช้ชีวิตที่เดินตามพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจของตัวเองค่ะ 이 사람마다 왕이 있어요. แต่ละคนนะคะก็จะมีกษัตริย์เป็นของตัวเองค่ะ 어떤 사람은요 회사 상사 짜오나이가 왕입니다. บางคนนะคะก็มีกษัตริย์เป็นเจ้านายบริษัทค่ะ 어떤 사람은요 이 펌의 부모님이 왕이에요. บางคนนะคะก็มีกษัตริย์เป็นพ่อแม่ค่ะ 어떤 사람은 자기 자신이 왕입니다. บางคนก็เอาตัวเองนะคะเป็นกษัตริย์ค่ะ 어떤 사람은 자식이 왕이에요. บางคนก็เอาลูกของตัวเองเป็นกษัตริย์ค่ะ 여러분들에게 왕은 누굽니까? แล้วสำหรับทุกคนล่ะคะกษัตริย์ของทุกคนคือใครคะ 그리고 참으로 하나님을 왕 삼은 사람도 있는 겁니다. และก็มีคนที่มีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของชีวิตค่ะ 여러분들의 삶의 왕은 누구입니까? แล้วในชีวิตของทุกคนกษัตริย์คือใครคะ 정말로 누구예요? คือใครที่แท้จริงคะ พระเจ้า พระเจ้า 찡럭카? จริงไหมคะ 그런데 여러분들은 누구의 말을 들으면서 살아가고 있습니까? แต่ทุกคนกำลังฟังคำพูดของใครในการใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้คะ 여러분 내 머리로 답을 떠올리기 전에 내가 누구의 말을 듣고 살아가고 있는가, 내가 누구의 말을 따라 살아가고 있는가를 생각해 보면 나의 왕이 누구인지 알 수 있는 거예요. ก่อนที่เราจะเอาคำตอบของความคิดของตัวเองนะคะเราจะต้องคิดก่อนว่ากษัตริย์ของชีวิตของเราคือใครและเราจะต้องเดินตามคำของใครค่ะ 여러분 그래서요 우리가 참으로 하나님이 내 삶 속에 왕이 돼야 된다 알고 있잖아요. 그렇다면 정말로 내 삶에 왕으로 하나님을 삼는 삶을 살아가야 됩니다. พวกเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมคะว่ากษัตริย์ที่แท้จริงในชีวิตของเราก็คือพระเจ้าดังนั้นเราจึงจะต้องให้พระเจ้านะคะเป็นผู้นำทางชีวิตของเราค่ะ 여러분 하나님을 왕 삼는 삶 그 중에 중요한 것이 무엇인가? 그것은요 하나님의 말을 들으려면 하나님께 먼저 묻는 삶을 살아야 되는 거예요. และสิ่งที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในชีวิตที่ยอมให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ก็คือการทูลถามพระเจ้าเสมอค่ะ 내가 원하는 것이 무엇일까? 내 자신한테 묻기도 하죠. คือบางทีเราก็ถามตัวเองใช่ไหมคะว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไร 내가 뭐 어떻게 하는 게 더 좋을까? 남편, 아내에게 묻기도 하죠. เราต้องการอะไรบางทีเราก็ถามความต้องการของสามีภรรยาค่ะ 여러분 누구에게 묻습니까? เราควรที่จะถามใครคะ 여러분 하나님을 왕 삼는 삶, 하나님이 참으로 나의 삶의 왕이라면은요 하나님에게 묻는 삶을 살아야 되는 거예요. ถ้าเรายอมให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเราจริงๆ เราจะต้องทูลถามพระเจ้าก่อนเสมอค่ะ 사사기 1장 1절입니다. ผู้วินิจฉัยบทที่1ข้อที่1ค่ะ 여호수아가 죽은 후에 이스라엘 자손이 여호와께 묻자와 가로되 우리 중 누가 먼저 올라가서 가나안 사람과 싸우리까? อยู่มาเมื่อโยชูวาสิ้นชีวิตแล้ว คนอิสราเอลทูลถามพระยาเวห์ว่าใครในพวกข้าพระองค์จะขึ้นไปสู้รบกับคนคานาอันก่อน 여러분 우리의 삶은요 이 선택의 연속입니다. ทุกคนคะชีวิตของเราคือการตัดสินใจอยู่เสมอค่ะ 어디 대학을 갈까? จะเข้ามหาลัยไหน 누구랑 결혼할까? จะแต่งงานกับใคร 어디로 이사 갈까? จะย้ายไปอยู่ที่ไหน 직업은 어떤 직업을 택하는 게 좋을까? จะเลือกอาชีพอะไรดี 여러분 우리가 하는 선택 중에 어떤 선택은요 우리의 삶 그리고 우리의 영혼과 믿음까지 때로는 좌우하게 되는 거예요. บางครั้งนะคะการตัดสินใจเหล่านี้ก็ส่งผลต่อจิตวิญญาณและความเชื่อของเราโดยตรงได้ค่ะ 그래서 하나님께 먼저 물어야 됩니다. ดังนั้นเราจึงต้องทูลถามพระเจ้าก่อนค่ะ 하나님 나는 어떤 선택을 해야 될까요? 하고 하나님께 먼저 물어야 돼요. คือเราต้องทูลถามพระเจ้าว่าฉันควรจะเลือกอะไรดี 하나님 돈을 많이 벌게 해주는데 이 교제는 못 나가고 말씀도 못 듣고 그런 직장이 있습니다. 하나님 이 직장은요 월급은 그냥 이 살아갈 수 있을 만한데 저녁에 시간도 잘 끝나고 주말에도 시간이 있어서 하나님께 가까이 할 수 있습니다. 하나님 어디를 가야 될까요? 여러분 하나님이 뭐라고 말씀할까요? ก็คือถ้าเราทูลถามพระเจ้าว่าพระเจ้ามีบริษัทนี้ที่เป็นงานที่ดีมากให้เงินเดือนเยอะมากแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปสามัคคีธรรมที่คริสตจักรได้กับมีอีกงานหนึ่งที่
เงินเดือนที่พอจะประทังชีวิตได้ แต่ว่าก็มีเวลาที่จะไปนมัสการพระเจ้า คิดว่าพระเจ้าจะทูลตอบเราว่าอะไรคะ 하나님께 물어봐야죠. คือเราต้องทูลถามพระเจ้าค่ะ 하나님은 뭐라고 대답할까? พระเจ้าจะทูลตอบเราว่าอะไร 우리 마음은 뭐라 그래요? ถ้าจิตใจของเราจะตอบว่าอะไรคะ 돈 많이 주는데. ที่ให้เงินเดือนเยอะ 그런 생각이 먼저 들 수 있잖아요. คือเพราะว่าความคิดเนี้ยค่ะมันอาจจะผุดขึ้นมาได้เป็นอย่างแรกค่ะ 근데 하나님의 생각은 뭘까? แต่ว่าความคิดของพระเจ้าจะคืออะไรคะ 하나님은 무엇을 기뻐할까? ที่ไหนที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยค่ะ 하나님께 묻는 것으로 출발해야 되는 거예요. เราต้องเริ่มจากการทูลถามพระเจ้าค่ะ 자기 소견에 옳은 대로 행하는 것 그것은요 이 하나님을 왕 삼는 삶의 모습이 아닌 겁니다. การที่เริ่มทำตามที่ตนเห็นว่าถูกต้องในสายตาของตนเองนะคะนั่นไม่ใช่ความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่ใช่ความเชื่อที่เรายอมให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเราค่ะ 뭐 이렇게 해도 되잖아. 내가 교회에서 아주 멀리 있어도 한 7시간, 8시간 떨어져 있는 멀리 이사를 가도 줌으로 꼭 들어오면 되잖아. 이렇게 이 하나님을 멀리 떠나는 그런 경우들도 그런 생각들도 들 수 있잖아요. คือเราอาจจะมีความคิดนี้ขึ้นมาค่ะว่า ถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่ที่มันไกลคริสตจักร 7-8 ชั่วโมง แต่ว่าก็จะพยายามเข้าสามัคคีธรรมในทางซูมให้ได้ ความคิดนี้นะคะอาจจะทำให้เราออกห่างจากพระเจ้าไปได้ค่ะ 여러분 그러면 되겠죠? ทำแบบนั้นได้ไหมคะ 되잖아요. 할 수 있을 것 같잖아요. คือทำแบบนั้นมันก็เหมือนจะได้ค่ะ 그런데 제가 그런 분들을 여러 분 봤습니다. แต่ว่าอาจารย์เห็นมาหลายท่านแล้วค่ะ 캐성드안. แค่ 2 เดือน 이 성드안 지나고 나면요 연락도 안 돼요. ผ่านไปแค่ 2 เดือนก็ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ 여러분 우리는 할 수 있을 것 같지만요 먼저 하나님께 물어봐야 돼요. 내 생각이 아니라 하나님 어떤 것이 하나님의 뜻에 더 맞습니까? 하나님께 여쭤보는 삶을 살아야 되는 겁니다. คือในความคิดของเราอะค่ะมันดูเหมือนจะเป็นไปได้ แต่เราต้องทูลถามพระเจ้าก่อนค่ะว่าเราควรจะเลือกอะไรและสิ่งไหนมันถูกต้องค่ะ 하나님의 뜻을 알았을 때는요 우리가 올바른 길을 선택할 수 있게 되는 거예요. ถ้าเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้า เราก็สามารถเดินในทางที่ถูกต้องและตัดสินใจได้อย่างถูกต้องค่ะ 그래서요 우리가 하나님의 뜻대로 하려면 하나님께 물어야 되는데 그렇게 하기 위해서는요 하나님께 먼저 기도하는 것이 필요합니다. คือถ้าเราจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะ เราต้องทูลถามพระเจ้าก่อนนั่นก็คือต้องอธิษฐานต่อพระองค์ก่อนค่ะ 하나님의 뜻을 따를 수 있는 마음을 달라고 우리가 먼저 기도해야 돼요. คือเราจะต้องอธิษฐานให้เรานะคะมีจิตใจที่อยากจะเดินตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 고린도전서 10장 31절을 같이 읽습니다. 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 31 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า 여러분 먹을 때 마실 때 내가 좋아하는 거 먹고 내가 좋아하는 거 마셔야 되죠? เวลาเราจะกินจะดื่มหรือจะทำอะไรเราก็มักจะทำตามใจตัวเองใช่ไหมคะ 그렇죠? ใช่ไหมคะ 여기 아무리 그 음료수가 있어도 내가 원하는 거 아니면 우린 안 먹잖아요. คือถ้ามี 크랑듬 껌이 때와 많이 쳐. 그럼 안 마시잖아요. มีเครื่องดื่มอยู่ข้างหน้าค่ะ แต่ว่าไม่ใช่รสที่เราชอบเราก็ไม่ดื่มใช่ไหมคะ 그거는 이 나를 먼저 생각하는데 하나님은 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 하나님의 영광을 위해서 하라. 하나님이 기뻐하시는 거를요 먹는 거 마시는 거 거기서부터도 생각해야 된다 하는 겁니다. เพราะปกตินะคะเรามักจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองจะกินจะดื่มอะไรแล้วก็มักทำตามใจตัวเองใช่ไหมคะแต่พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงตรัสสั่งให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ 작은 것도요 하나님이 기뻐하시는 게 뭘까 하나님께 영광을 드리는 게 뭘까 이것을 기도하고 선택해야 하는 것이 필요한 겁니다. เราจะต้องอธิษฐานนะคะแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเราก็ต้องอธิษฐานว่าถ้าเราทำอะไรก็จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าต้องทูลถามพระเจ้าอธิษฐานต่อพระองค์ค่ะ 두 번째는요
혼자 그래도 결정하기 어려울 때 이 하나님 안에서 이 정말 온전히 올바르게 신앙생활 하고 계시는 그런 분들 계시죠? คือบางครั้งนะคะในตอนที่เรามักจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองอะค่ะมันอาจจะตัดสินใจยากแต่บางครั้งเราก็ต้องขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาใช่ไหมคะ 신앙적으로 올바른 결정을 할 수 있도록 이 도와줄 수 있는 그런 분들과 그런 형제 자매님들과 교제해 보는 게 필요한 겁니다. เราควรจะสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อที่มีความเชื่อที่มั่นคงและเติบโตเพื่อช่วยให้ตัดสินใจถูกต้องตามทางของพระเจ้าค่ะ 그런 중에요. 또 이 말씀과 가까이에 있는 말씀을 맡고 있는 전도인들과도 교제해 보는 게 필요합니다. และก็จำเป็นที่จะต้องสามัคคีธรรมกับผู้เผยพระวจนะที่รับผิดชอบคำสอนของพระเจ้าและเป็นผู้ที่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้ามากที่สุดค่ะ 그리고요. 기도와 교제 그리고 말씀 가운데 하나님의 뜻을 발견했다면 이제 그 내 뜻이 아니라 하나님의 뜻을 따라 선택하는 것 그것이 필요한 겁니다. ก็คือในตอนที่เราอธิษฐานผ่านการสามัคคีธรรมผ่านการที่เราค้นพบคำตอบผ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ ถ้าเราค้นพบแล้วเราก็จะทำตามจิตใจของตัวเองไม่ได้เราต้องทำตามพระวจนะค่ะ 하나님의 분명한 뜻을 알았다면요. 순종하는 것 그것이 하나님을 왕 삼은 삶인 거예요. เมื่อรู้พระประสงค์ที่ชัดเจนของพระเจ้าแล้วต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามค่ะนั่นถึงจะเรียกว่าเรายอมให้ชีวิตของเรามีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ค่ะ 하나님이 기뻐하시는 것이 무엇일까 기도하고 교제하고 말씀을 통해서 참으로 하나님의 뜻이 무엇인지 알았다면 그 말씀에 순종하려고 하는 삶 그것이요 필요한 겁니다. ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานว่าอะไรที่เราทำและจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและถวายเกียรติแด่พระองค์ และผ่านการที่เราฟังพระวจนะผ่านการสามัคคีธรรมถ้าเรารู้แล้วว่าพระประสงค์ของพระเจ้าที่ถูกต้องคืออะไร เราก็จะต้องเดินตามแล้วก็เชื่อฟังค่ะ 여러분 그런데요 우리도 육신이 있기 때문에 이 하나님의 뜻을 분명히 알아도 거기에 순종하는 것이 어렵게 느껴질 때도 분명히 있습니다. แต่ว่ามนุษย์เรานะคะในการใช้ชีวิตในทางด้านเนื้อหนังร่างกายนะคะมันก็จะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกยากลำบากค่ะ 우리가요 이 싸움에서 점점점 하나님을 선택해 가는 것 이것이요 신앙의 성장해 가는 모습인 겁니다. แต่ว่าเราก็จะต้องต่อสู้กับความยากลำบากนี้ เพื่อที่ความเชื่อของเรานะคะจะค่อยๆเติบโตขึ้นค่ะ 참으로 하나님을 왕 삼은 자의 삶에 하나님의 백성의 삶의 모습이 되는 거예요. เราจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตที่เรายอมให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ และเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ 여러분 하나님은요 우리에게 가장 좋은 것을 항상 주시잖아요. 주시려고 하고 참으로 우리에게 가장 좋은 것을 주시는 분이십니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่จะทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เราอยู่เสมอค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 맞아요? ใช่ไหมคะ 그런데 왜 그렇게 두려워하나요? แต่ทำไมเราถึงยังหวาดกลัวอยู่คะ 하나님의 뜻대로 하면은 내가 손해 보는 거 아닌가? 하나님의 뜻대로 하면은 정말 내 삶이 올바로 가지 못하는 거 아닌가? 우린 그런 고민을 끊임없이 하잖아요. คือชีวิตของเรานะคะก็จะวนเวียนแบบนี้ไม่สิ้นสุดก็คือ ถ้าเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะสูญเสียอะไรหรือเปล่า ถ้าเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งนี้มันถูกต้องจริงหรือไม่ 롯이요. 이 분명히 아브라함하고 같이 있어야 되는데 저기 소돔과 고모라 성 너무 아름다워. 와 완전 애굽 같아 하고 갔다가요. 그 올무와 가시가 되었잖아요. ก็คือโลดนะคะแทนที่จะอยู่ติดกับอับราฮัมผู้มีความเชื่อแต่เขากับเลือกที่จะไปอยู่เมืองโสโดมที่ในสายตาเขามองดูว่ามันสวยงามใช่ไหมคะแต่พอไปแล้วเขาก็สูญเสียทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะ 이스라엘 백성들이 하나님께서 주시겠다고 약속하신 가나안 땅에 들어가야 되는데 그곳에 가면 높은 성이 있고 강대한 안악 자손이 있어서 우린 들어갈 수 없습니다. 그랬다가요. 금방 가는 길, 5일 가는 길을 40년 걸려서 가게 되는 겁니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะสามารถที่จะเข้าไปในดินแดนคานาอันที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าจะให้พวกเขา แต่พวกเขากลับมองดูด้วยสายตาของตัวเองว่า ที่นั่นมีกำแพงสูง มีคนอานาถที่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าทำให้พวกเขานะคะไม่กล้าเข้าไปแล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีแทนค่ะ 이스라엘 백성들이 12번이나 사사기에 12명의 사사가 나타낼 때까지
계속해서 징계받은 12번이나 징계받은 이유가 자기 소견대로 자기 땀자의 마음을 따라서 선택했기 때문에요. 12번이나 반복해서 하나님께 징계받는 모습이 나타나는 겁니다. และในยุคของผู้วินิจฉัยนะคะชาวอิสราเอลนะคะทำตามใจของตัวเองนะคะถึง12ครั้งได้รับการตีสอนของพระเจ้าถึง12ครั้งเพราะว่าการทำตามใจของตัวเองเนี่ยแหละค่ะทำให้พวกเขาได้รับการตีสอนจากพระเจ้าถึง12ครั้งค่ะ 여러분 하나님의 일을 선택하는 것이 어려운 것 같지만 선택하면 그 일이요 가장 빠른 길이고 가장 안전한 길이고 최고의 길 베스트 웨이라는 것을요 우리는 알고 있고 또 우리는 경험하게 되는 거예요. แต่ว่าในบางครั้งนะคะเราก็มีประสบการณ์แล้วก็รู้ดีว่าการจะเลือกเดินตามพระวจนะของพระเจ้านั้นมันเป็นทางเลือกที่ยาก แต่ว่าถ้าเราเลือกเดินตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วมันจะเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดและก็ดีที่สุดค่ะ 네. 자 오늘은요 사사기 첫 번째 시간으로 여기까지 말씀드리도록 하겠습니다. สำหรับการเรียนหนังสือผู้วินิจฉัยในชั่วโมงแรกนะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ 왕을 우리의 왕이 누군지 기억해야 됩니다. อยากให้เราจดจำแล้วก็ระลึกไว้เสมอนะคะว่ากษัตริย์ในชีวิตของเราคือใครค่ะ 참으로 그분이 나의 왕인지 어떻게 할 수 있냐면 내가 누군가에게 결정을 묻고 있는 사람 가장 많이 내가 이걸 어떻게 해야 되지 하고 결정을 묻는 그분이 나의 왕인 거예요. คือกษัตริย์สำหรับเรานะคะก็คือคนที่เรามักจะถามเขาเสมอว่าเราควรจะตัดสินใจอย่างไรค่ะ 하나님을 왕 삼은 삶을 우리 모두가 살았으면 좋겠습니다. อยากให้เรานะคะใช้ชีวิตโดยที่มีพระเจ้าทรงนำเรา และยอมรับให้พระองค์เป็นกษัตริย์ของเราค่ะ 네, 교제 나누겠습니다. ต่อไปเรามาสามัคคีธรรมร่วมกันค่ะ 네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ